พบกับที่ปรึกษาการขาย Seeker Primus ได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมนี้จนถึง 6 เมษายนค่ะ เรื่องรถให้ Primus ดูแลนะคะ